นี่ครับนี่เราจะนั่งเรือเช่าหมอลำที่ตลาดน้ำกันนี่ครับผมเช่าเหมาลำนะครับ600 บาทเหมาลำนั่งลำถึงกัน2 คนใช่เดี๋ยวย้ายมาถ่ายรูปเลยล่องเรือนั่งเรือเล่นกันค่ะหาอะไรกินเสร็จแล้วก็นั่งเรือค่ะพอรักกันโยนพักกันแล้วมายังไม่ได้นั่งเรือเลยตรงนี้นะนั่งเรือเลยชมบ้านบรรยากาศของรัฐมยมนี่สะพานตลาดน้ำของที่ระลึกเยอะมากตรงนี้ยังไม่ได้เจอเท่าไหร่เลยครับตลาดน้ำใกล้กรุงเทพค่ะขายมากเลยครับเรื่องมาที่นี่ถ่ายรูปเพชรครับผมเช่าเหมาลำนะครับ600 บาทเหมาลำนั่งลำถึงกัน2 คนใช่เดี๋ยวย้ายมาถ่ายรูปเลย